บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนว่าวันนี้เป็นวันแรกของการบังคับใช้กฎหมายเมาแล้วขับปรับ 10,000 คุก 1 เดือนไม่รอลงอาญาไม่บำเพ็ญประโยชน์แปลว่าเป่าเจอเมาไปติดคุกเลยชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับโฆษกศาลยุติธรรมครับเมาแล้วขับถูกจับติดคุกเลยนี่จริงอย่างที่เขาแชร์ไหมครับต้องแยกเป็นความตั้งใจดีอาจจะต้องการรณรงค์ไม่กระทำความผิดในเรื่องของเมาแล้วขับรถแต่ในแง่ของข้อความที่ลงเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ตรงกับกฎหมายจริงๆเพราะว่าในลักษณะของการลงโทษศาลก็จะต้องใช้ดุลพินิจตามกฎหมายเขาแชร์ว่าโทษเมาแล้วขับปรับ 10,000 คุก 1 เดือนไม่รอลงอาญาตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกห้ามขับรถในขณะที่เมาสุราซึ่งบทลงโทษจะบอกเอาไว้ว่าศาลสามารถที่จะลงโทษได้จำคุกไม่เกิน1 ปีปรับขั้นต่ำ 5,000 บาทถึงขั้นสูงก็คือ 20,000 บาทที่เขาแชร์กันบอกว่าจะปรับ 10,000 แล้วก็จำคุก1 เดือนไม่รอลงอาญาไม่ถูกต้องในแง่ที่ว่ากฎหมายจะไม่ออกมาบังคับดุลพินิจของศาลดุลยพินิจของศาลพิจารณายังไงครับโดยหลักๆศาลก็จะดูว่าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกหรือไม่สำนึกในการกระทำความผิดหรือเปล่าปริมาณแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งก็มีข้อเท็จจริงประกอบอย่างพฤติกรรมในการกระทำความผิดเป็นอย่างไรซึ่งในกรณีเมาแล้วขับเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของปริมาณแอลกอฮอล์ถ้าปริมาณแอลกอฮอล์ยิ่งมากโดยสภาพแล้วการคลองสติหรือโอกาสในการที่จะไปก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นก็จะมีสูงมากขึ้นอาชีพของผู้ที่กระทำความผิดอย่างกรณีเมาแล้วขับเนี่ยถ้าเกิดมีอาชีพขับรถรับจ้างสาธารณะอยู่แล้วศาลอาจจะใช้ดุลพินิจที่เข้มงวดมากขึ้นหรือว่าการกระทำความผิดซ้ำก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ศาลใช้ประกอบดุลพินิจนอกจากโทษของเมาแล้วขับตามกฎหมายยังกำหนดโทษของการเมาแล้วขับไปทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นไว้ด้วยนะครับอย่างเมาแล้วขับเนี่ยแค่เมาตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นอะไรเลยเนี่ยก็ผิดกฎหมายแล้วคราวนี้เมาแล้วไปก่อให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นอย่างเช่นไปทำให้เขาเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตั้งแต่บาดเจ็บธรรมดาถึงบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตในพรบจราจรทางบกเองก็กำหนดโทษที่สูงขึ้นเอาไว้ด้วยนอกเหนือจากพรบจราจรทางบกแล้วอาจจะไปโดนข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญาอีกในเรื่องของประมาทการปรับบทลงโทษก็จะอยู่ที่ศาลและที่เขาแชร์ภาพบอกว่ามีกฎหมายใหม่เรื่องเมาแล้วขับแบบนี้คือยังไงครับเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเดิมเนี่ยกฎกระทรวงออกเอาไว้ที่50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในทุกกรณีเลยแล้วก็มีการแก้ไขล่าสุด50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ยังคงเป็นฐานอยู่แต่แก้ไขเงื่อนไขเฉพาะผู้ขับขี่ในบางรายบางกรณีเนี่ยไม่ต้องถึง50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แค่20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะถือว่าเมาแล้วขับเช่นคนที่มีอายุต่ำกว่า20 ปีคนที่ไม่พกใบอนุญาตขับขี่ใบขับขี่ชั่วคราวหรือว่าใช้ใบขับขี่ผิดประเภทซึ่งไม่ได้เพิ่งมีหรือว่าเพิ่งเริ่มบังคับใช้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่31 พฤษภาคม 2560 ก็คือปีที่แล้วแล้วโทษต่างกันไหมครับโทษเท่ากันเลยถ้าเกิดเป็นไม่พกใบอนุญาตขับขี่เนี่ยอาจจะไปโดนพรบรถยนต์ขับขี่โดยที่ไม่พกใบอนุญาตขับขี่โดนอีกข้อหาหนึ่งเขายังบอกว่าเมาแล้วขับอาจถูกพักใช้หรือว่าเพิกถอนใบขับขี่และอาจถูกยึดรถด้วยมีระบุเอาไว้อยู่แล้วในพรบจราจรทางบกอยู่ที่คำศาลครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะตัดสินไปควบคู่กันเลยจะปรับเท่าไหร่บวกด้วยการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แต่สรุปแล้วเมาแล้วขับถูกจับติดคุกไม่รอลงอาญานี่เป็นยังไงครับยังไม่จริงเพียงแต่ว่าโดยเจตนารมณ์ของคนที่แชร์ข้อมูลก็คงหวังอยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงโทษที่จะเกิดขึ้นจากดื่มของมึนเมาแล้วไปขับรถความน่ากลัวของการเมาแล้วขับรถไม่ใช่กฎหมายแต่เป็นอันตรายต่อชีวิตทั้งตัวเราเองและผู้อื่นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คดีๆก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์